การตกปลาถือเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องอาศัยทักษะเฉพาะตัวผ่านการเรียนรู้และทำความเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์น้ำเครื่องมือและเทคนิคในการจับปลาล้วนมีความหลากหลายสะท้อนผ่านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนในแต่ละภูมิภาคทั่วโลกแสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่พัฒนาวิธีการเหล่านี้ขึ้นมาในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับ8วิธีการตกปลาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติกันครับ 1. การตกปลาด้วยนกกาน้ำการตกปลาด้วยนกกาน้ำเป็นวิธีการจับปลาแบบพื้นบ้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,500 ปีในประเทศญี่ปุ่นและจีนโดยในญี่ปุ่นเรียกวิธีนี้ว่าอุไคซึ่งเป็นการใช้นกกาน้ำที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีโดยเฉพาะนกกระทุงในการช่วยจับปลาวัฒนธรรมโบราณนี้กำลังค่อยๆเลือนหายไปจากทั้งสองประเทศชาวประมงจะออกเรือในยามค่ำคืนพร้อมกับฝูงนกกระทุงที่ถูกผูกเชือกไว้บริเวณคออย่างหลวมๆเพื่อป้องกันไม่ให้กลืนปลาลงท้องชาวประมง1 คนสามารถควบคุมนกได้ถึง12 ตัวในคราวเดียวโดยใช้แสงจากโคมไฟที่ติดอยู่บนเรือเพื่อล่อให้ปลาว่ายขึ้นมาใกล้ผิวน้ำเมื่อนกดำลงไปจับปลามันจะเก็บปลาไว้ในถุงใต้คอหากเป็นปลาขนาดใหญ่ชาวประมงจะต้องดึงนกขึ้นมาเพื่อนำปลาออกจากปากเนื่องจากอาจเกิดอันตรายจากการติดคอได้ความน่าสนใจของวิธีการนี้อยู่ที่การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และนกกระทุงซึ่งต้องอาศัยความชำนาญและความเข้าใจในธรรมชาติของนกด้วยพฤติกรรมที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงและการเรียนแบบการกระทำของตัวอื่นๆทำให้นกกระทุงสามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว 2. การตกปลาด้วยตัวนาคการตกปลาด้วยตัวนาคเป็นภูมิปัญญาการประมงพื้นบ้านที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยมีการบันทึกการใช้นาคจับปลาครั้งแรกในแม่น้ำยางซีของจีนในช่วงราชวงศ์ถังและได้แพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆทั้งยุโรปกลางแอฟริกาเหนือหมู่เกาะอังกฤษสแกนดิเนเวียเอเชียและอเมริกาใต้วิธีการนี้อาศัยความสามารถของนาคที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีโดยชาวประมงจะผูกเชือกที่คอนาคแล้วปล่อยลงไปในแม่น้ำนาคจะทำหน้าที่ต้อนฝูงปลาจากทุกทิศทางให้ว่ายเข้าหาอวนด้วยวิธีการนี้ชาวประมงสามารถจับปลาได้ถึง 8-12 กิโลกรัมต่อคืนนอกจากนี้นาคยังมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นสัตว์น้ำอื่นๆเช่นกุ้งและปูที่ซ่อนตัวอยู่ตามกอพืชหรือซอกหินรวมทั้งยังมีความว่องไวในการต้อนสัตว์น้ำเหล่านี้อีกด้วยแม้ว่าการตกปลาด้วยตัวนาคจะเลือนหายไปจากหลายภูมิภาคทั่วโลกแต่วิธีการนี้ยังคงดำรงอยู่ในภาคใต้ของประเทศบังกลาเทศซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนและยังมีการเพาะพันธุ์นาคสายพันธุ์พิเศษสำหรับการจับปลาโดยเฉพาะ 3. การตกปลาด้วยว่าวการตกปลาด้วยว่าวหรือ Kite Fishing เป็นวิธีการจับปลาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากชาวโพลินีเซียชนพื้นเมืองในหมู่เกาะแถบมหาสมุทรแปซิฟิกที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการประดิษฐ์ว่าวจากวัสดุธรรมชาติเพื่อใช้จับปลาในพื้นที่ทะเลที่มีคลื่นลมแรงและยากต่อการเข้าถึงวิธีการตกปลาด้วยว่าวนั้นเริ่มจากการผูกเหยื่อล่อติดกับเชือกของว่าวเมื่อปล่อยว่าวลอยตามแรงลมเหยื่อจะถูกหย่อนลงสู่ผิวน้ำเพื่อล่อปลาเมื่อปลากินเหยื่อว่าวจะลดระดับลงอย่างฉับพลันนักตกปลาจึงต้องรีบดึงว่าวขึ้นเพื่อนำปลาขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นปลาขนาดใหญ่และหายากเช่นปลามาฮิมาฮิหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อปลาอิโตมอนเทคนิคการตกปลาด้วยว่าวนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวโพลินีเซียที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันและยังได้รับความนิยมในหมู่นักตกปลาสมัยใหม่ที่ชื่นชอบความท้าทายในการตกปลาทะเล 4. การตกปลาของชาวอินูอิตชาวอินูอิตเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในเขตอาร์กติกดินแดนที่มีอุณหภูมิติดลบตลอดทั้งปีพวกเขามีวิถีชีวิตการล่าสัตว์และจับสัตว์น้ำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเป็นภูมิปัญญาโบราณที่สืบทอดมานานนับพันปีเทคนิคการตกปลาที่น่าทึ่งของชาวอินูอิตคือการสร้างเขื่อนขนาดเล็กจากก้อนหินเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเพื่อดักจับปลาในแม่น้ำวิธีการนี้ช่วยให้พวกเขาสามารถควบคุมทิศทางการไหลของน้ำและดักจับปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพจากนั้นจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าคากิวักซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหอก3 แฉกโดยแฉก2 ข้างจะงุ้มเข้าหาแฉกตรงกลางช่วยให้แทงปลาได้อย่างแม่นยำและป้องกันไม่ให้ปลาหลุดรอด
วิธีการตกปลาแบบโบราณนี้เป็นหนึ่งในทักษะการเอาตัวรอดที่สำคัญของชาวอินูอิตที่ช่วยให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายและห่างไกลได้ภูมิปัญญานี้ได้รับการสืบทอดมายาวนานกว่า 5,000 ปีและยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่พวกเขาอนุรักษ์สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน 5. Trout tickling การทำให้ปลาเทราอยู่ในภวังค์ Trout tickling เป็นเทคนิคการจับปลาเทราที่มีความพิเศษและต้องอาศัยความชำนาญเฉพาะตัวโดยใช้วิธีการลูบเบาๆบริเวณท้องปลาด้วยมือเปล่าเพื่อทำให้ปลาเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า tonic immobility ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายนิ่งชั่วคราวคล้ายกับเป็นอัมพาตภาวะนี้เกิดขึ้นกับสัตว์หลายชนิดเมื่อรู้สึกถูกคุกคามหรือได้รับการกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าบางอย่างวิธีการนี้เริ่มจากการค้นหาปลาเทราที่อาศัยอยู่ตามสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติเช่นก้อนหินหรือท่อนไม้จากนั้นจึงค่อยๆใช้มือลูบไปที่ท้องปลาเบาๆเพื่อให้มันเข้าสู่ภาวะนิ่งแล้วจึงเคลื่อนมือไปใต้เหงือกเพื่อจับขึ้นมาวิธีการนี้ทำให้สามารถจับปลาได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นเบ็ดหรือรอกเทคนิคการจับปลาแบบนี้มีประวัติศาสตร์ย้อนไปถึงยุคกรีกโบราณราวค.ศ. 230และเคยถูกใช้เป็นวิธีลักลอบจับปลาอย่างแนบเนียนเนื่องจากไม่ทิ้งร่องรอยหรืออุปกรณ์ที่อาจดึงดูดความสนใจจากเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์ป่า 6. Catfish noodling Catfish noodling เป็นวิธีการจับปลาดุกขนาดใหญ่ด้วยมือเปล่าที่มีความท้าทายอย่างยิ่งสามารถใช้จับปลาที่ไม่มีเกล็ดเช่นปลากดปลาสวายและปลาบึกที่มักอาศัยอยู่ในโพรงใต้น้ำช่วงฤดูวางไข่เทคนิคนี้นับเป็นหนึ่งในวิธีการจับปลาที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาโดยมีต้นกำเนิดมาจากชนพื้นเมืองอเมริกันกระบวนการเริ่มจากการดำน้ำเพื่อค้นหาโพรงใต้แหล่งน้ำจืดที่เป็นที่อยู่ของปลาเมื่อพบแล้วนักตกปลาจะใช้มือสัมผัสหรือเคลื่อนไหวภายในโพรงเพื่อให้ปลารู้สึกถึงการรุกล้ำในอาณาเขตของมันเมื่อปลาตอบสนองด้วยการกัดนักตกปลาจะต้องเตรียมพร้อมที่จะจับและดึงมันขึ้นมาในทันทีวิธีการนี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่เช่น grappling hooking และ stumping ซึ่งล้วนเป็นเทคนิคการจับปลาขนาดใหญ่ในโพรงด้วยมือเปล่าที่ต้องอาศัยทั้งความอดทนและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับปลาที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 4-45.36 กิโลกรัมด้วยขนาดที่ใหญ่มากขนาดนี้อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่มือและแขนได้อย่างไรก็ตามบริเวณโพรงที่อยู่ของปลาเหล่านี้มักเป็นที่อาศัยของสัตว์อันตรายอย่างงูพิษและจระเข้ด้วยดังนั้นการตกปลาด้วยวิธีนี้จึงต้องมีผู้ช่วยที่เรียกว่า spotters คอยดูแลและเพิ่มความปลอดภัยระหว่างการจับปลา 7. Still fishing Still fishing เป็นวิธีการตกปลาโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศศรีลังกาชาวประมงจะนั่งบนเสาไม้ที่มีความยาวประมาณ 3-4 เมตรโดยปักส่วนหนึ่งลงในพื้นทะเลและผูกอีกส่วนไว้กับไม้ค้ำยันคล้ายกับบันไดทำให้พวกเขาสามารถนั่งเหนือผิวน้ำทะเลได้สูงประมาณ 2 เมตรตำแหน่งนี้ช่วยให้มองเห็นฝูงปลาได้ชัดเจนและยังช่วยลดเงาบนผิวน้ำที่อาจทำให้ปลาตกใจการตกปลาด้วยวิธีนี้ต้องอาศัยความชำนาญและทักษะการทรงตัวขั้นสูงเพราะชาวประมงต้องนั่งนิ่งบนเสาไม้ท่ามกลางความเงียบสงบเป็นเวลาหลายชั่วโมงคอยตกปลาด้วยเบ็ดที่ทำจากไม้ไผ่เมื่อจับปลาได้พวกเขาจะเก็บปลาไว้ในถุงตะข่ายที่ผูกติดไว้กับเอวหรือเสาไม้ Still fishing นั้นได้กลายเป็นวิถีชีวิตที่เป็นสัญลักษณ์ของศรีลังกาโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งตอนใต้ของประเทศในปัจจุบันยังสามารถพบเห็นภาพชาวประมงนั่งอยู่บนเสาไม้ในช่วงเช้าตรู่เที่ยงวันและพลบค่ำสร้างทัศนียภาพอันงดงามที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตโบราณที่ยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน 8. การตกปลาด้วยไฟในประเทศไต้หวันการตกปลาด้วยไฟเป็นภูมิปัญญาโบราณของชาวประมงในประเทศไต้หวันในช่วงฤดูร้อนที่ยาวนาน3 เดือนชาวประมงจะออกเรือไปตามชายฝั่งทางภาคเหนือของเกาะโดยใช้หินกำมะถันจุดไฟบนไม้กลางทะเลซึ่งจะปล่อยก๊าซอะเซทิลีนที่ไวไฟออกมาเปลวไฟที่ลุกโชนจะดึงดูดให้ฝูงปลาซาร์ดีนนับร้อยกระโดดขึ้นเหนือผิวน้ำจากนั้นชาวประมงจะใช้ตาข่ายตักปลาขึ้นมาเทคนิคนี้เชื่อว่ามีรากเหง้าจากชนเผ่าออบอริจินของไต้หวันและได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวชาวประมงท้องถิ่นทำให้การจับปลาซาร์ดีนด้วยไฟดำรงอยู่มานานหลายศตวรรษอย่างไรก็ตามการลดลงของประชากรปลาซาร์ดีนและราคาที่ตกต่ำทำให้วิธีการตกปลาแบบโบราณนี้กำลังจะสูญหายไปจากประวัติศาสตร์ปัจจุบันเหลือเพียงเรือประมงเพียงลำเดียวที่ยังคงสืบสานวิธีการนี้ไว้ต่างจากในอดีตที่มีเรือประมงถึง100 ลำ
ออกหาปลาระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมสร้างภาพอันงดงามของเปลวไฟสีเหลืองอ่อนที่ส่องประกายไปทั่วผืนน้ำในยามค่ำคืน